อนาคตเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยากแถมยังมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและความคิดของมนุษย์เราเป็นอย่างมากตั้งแต่สมัยโบราณจึงมีความพยายามที่จะคิดค้นวิธีการมากมายในการทำนายหรือมองเห็นอนาคตล่วงรู้ดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งแต่ละพื้นที่ทั่วโลกจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปบางวิธีขึ้นชื่อในเรื่องของความแปลกประหลาดไม่ว่าจะเป็นจากสิ่งของที่นำมาใช้ทำนายหรือวิธีการตีความซึ่งบางวิธียังได้รับความนิยมและพบเห็นกันได้จวบจนถึงปัจจุบันคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาไปรู้จักกับ10วิธีทำนายดวงชะตาสุดพิสดารในประวัติศาสตร์จะมีวิธีใดบ้างไปติดตามกันครับ 1. การทำนายด้วยนกศาสตร์การทำนายอนาคตด้วยนกมีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่าออกูรีเป็นศาสตร์ที่มีมานานกว่า 1,000 ปีก่อนคริสตกาลมีด้วยกันหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการสังเกตพฤติกรรมของนกอย่างการดูทิศทางการบินเสียงร้องอาหารที่กินหรือสังเกตจากลักษณะภายนอกไปจนถึงอวัยวะภายในศาสตร์การทำนายอนาคตด้วยนกใช้กันอย่างแพร่หลายโดยชาวฮิตไทต์และชาวอิทรัสกันและมีอิทธิพลอย่างมากในสมัยกรีกและโรมันชาวโรมันมักจะใช้นกในการทำนายผลการสู้รบหรือเลือกวันบุกโจมตีศัตรูโดยมีนักบวชทำหน้าที่สังเกตนกที่นำมาทำนายซึ่งนกที่ใช้ส่วนใหญ่ก็คือไก่นั่นเองโดยนักบวชจะโปรยเมล็ดพันธุ์พืชไว้และสังเกตความกระตือรือร้นของไก่ศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าร่วมพิธียิ่งไก่กินเมล็ดพันธุ์พืชมากเท่าไหร่โอกาสที่จะได้รับชัยชนะก็ยิ่งมากขึ้นขณะเดียวกันการฆ่าไก่ที่ใช้ในการทำนายถือเป็นเรื่องที่ผิดศีลธรรมอย่างมากผู้ที่ฆ่าไก่ศักดิ์สิทธิ์จะต้องได้รับบทลงโทษจากการตัดสินของศาลซึ่งอาจร้ายแรงถึงขั้นถูกเนรเทศออกจากเมืองก็ได้ 2. การทำนายด้วยกระดูกการใช้กระดูกสัตว์ในการทำนายนั้นเป็นที่นิยมอย่างมากในหลายทวีปทั่วโลกแต่ละพื้นที่ก็มีวิธีการทำนายที่แตกต่างกันออกไปในสมัยราชวงศ์ซางของประเทศจีนราว 3,000 ปีก่อนนิยมนำกระดองเต่าและกระดูกสะบักบัวมาแกะสลักคำถามซึ่งส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันต่างๆหรือเกี่ยวกับสภาพอากาศแล้วนำไปเผาไฟให้กระดูกแตกจนเกิดเป็นรอยร้าวผู้ทำนายจะสังเกตลักษณะของรอยร้าวและตีความออกมาจากนั้นก็จะจารึกคำทำนายเหล่านั้นเพิ่มเติมลงไปบนกระดูกชิ้นเดิมเป็นวิธีการที่องค์จักรพรรดิในราชวงศ์ซางเชื่อถือและปฏิบัติกันในราชสำนักอยู่เป็นประจำกลุ่มชาติพันธุ์ซูลูของแอฟริกาใต้ก็ใช้กระดูกในการทำนายและยังคงใช้กันมาจนถึงปัจจุบันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อวินิจฉัยโรคต่างๆและจัดยาสมุนไพรให้เหมาะกับผู้ป่วยหมอที่ทำพิธีนี้เรียกเป็นภาษาซูลูว่าซังโกมาวิธีการคือนำกระดูกของสัตว์ต่างๆเช่นวัวหรือไฮยีน่าและสิ่งของชิ้นเล็กๆอย่างเหรียญหรือหินหรือลูกเต๋ามาโยนลงบนพื้นแล้วซังโกมาจะตีความจากกระดูกที่กระจายอยู่บนพื้นเพื่อทำความเข้าใจความต้องการของคนไข้และบอกว่าคนไข้ต้องรักษาอาการป่วยอย่างไรจากนั้นจะทำการโยนกระดูกอีกครั้งเพื่อถามบรรพบุรุษของคนไข้ว่าสามารถใช้วิธีการตามที่ทำนายได้หรือไม่หากบรรพบุรุษยินยอมก็จะถือว่าการวินิจฉัยเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ 3. การทำนายด้วยขนมปังขนมปังเป็นอีกหนึ่งสิ่งของสุดแปลกที่ใช้ในการตัดสินคดีความในยุคกรีกโบราณชาวกรีกเชื่อว่าขนมปังเพียงชิ้นเดียวก็สามารถรู้ได้ว่าใครคือผู้กระทำผิดเริ่มจากผู้ต้องสงสัยจะต้องรับประทานขนมปังข้าวบาเล่ซึ่งเชื่อว่าเป็นขนมปังศักดิ์สิทธิ์หากเป็นผู้บริสุทธิ์เมื่อทานขนมปังเข้าไปแล้วจะไม่เป็นอันตรายใดๆแต่หากผู้ต้องสงสัยเป็นผู้กระทำผิดจริงจะเกิดอาการปวดท้องหายใจไม่ออกหรืออาจจะรู้สึกว่าขนมปังไม่อร่อยนอกจากชาวกรีกแล้วชาวโรมันยังใช้ขนมปังตัดสินความบริสุทธิ์หรือพรหมจรรย์ของผู้หญิงโดยเหล่าหญิงสาวจะต้องไปที่ป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งในเมืองลาวิเนียมของประเทศอิตาลีโดยจะถูกปิดตาพร้อมกับถือขนมปังหรือเค้กที่ทำจากข้าวบาเล่และน้ำผึ้งไว้ในมือแล้วเดินเข้าไปในป่าหากเป็นหญิงสาวที่บริสุทธิ์งูที่นักบวชเลี้ยงไว้ในป่าก็จะมากินขนมปังหรือเค้กที่อยู่บนมือส่วนหญิงสาวที่ไม่มีงูมากินขนมปังหรือเค้กนั้นก็จะถือว่าเป็นหญิงสาวที่ไม่บริสุทธิ์นั่นเอง 4. การทำนายด้วยเสียงท้องร้องอีกหนึ่งศาสตร์แห่งการทำนายที่มีต้นกำเนิดมาจากชาวกรีกโดยพิเทียนักบวชหญิงจากวิหารอพอลโลเป็นผู้พยากรณ์คนแรกๆที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำนายด้วยเสียงท้องร้องโดยเปรียบเอาเสียงท้องร้องเหมือนเสียงจากคนตายไม่ว่าโทนเสียงจะต่ำหรือสูงดังหรือเบา
ล้วนมีความหมายที่แตกต่างกันและเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าอนาคตของคนคนนั้นจะเป็นอย่างไรศาสตร์นี้ไม่ได้เป็นที่พูดถึงบ่อยในประวัติศาสตร์และเลือนหายไปตามกาลเวลาก่อนจะกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งในช่วงศตวรรษที่ 17 หรือในยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการการฟังเสียงท้องร้องกลายเป็นกิจกรรมที่ผู้คนนิยมทำกันหลังจากรับประทานอาหารเสร็จแต่ไม่ได้เป็นพิธีกรรมที่จริงจังหรือต้องมีผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นี้โดยเฉพาะการทำนายในรูปแบบนี้ยังได้รับการต่อยอดไปเป็นการทำนายรูปแบบอื่นเช่นการทำนายด้วยลูกคริสตัลที่มีลักษณะกลมคล้ายกับท้องของคนเวลาที่กินอิ่มและดัดแปลงจากการฟังเสียงเป็นการมองข้างในลูกแก้วแทน 5. การทำนายด้วยไข่มุกการทำนายด้วยไข่มุกมีการพูดถึงครั้งแรกในช่วงคศที่ 17 ในหนังสือเกี่ยวกับความเชื่อและเวทมนต์ของฝรั่งเศสโดยระบุว่าการทำนายวิธีนี้ใช้เพื่อหาตัวผู้กระทำผิดโดยเฉพาะโจรในคดีลักทรัพย์ผู้ทำนายจะต้องนำไข่มุกใส่ลงในหม้อเหล็กแล้วนำไปลนไฟระหว่างนั้นจะอ่านรายชื่อผู้ต้องสงสัยซึ่งคาดว่าเป็นโจรซึ่งเมื่อพูดรายชื่อไหนออกไปแล้วไข่มุกมีการขยับเขยื่อนหรือแตกออกเป็นเสียงๆจะถือว่าชื่อนั้นก็คือโจรนั่นเองครับไข่มุกนั้นต่างจากอัญมณีอื่นตรงที่เกิดขึ้นจากสัตว์คือหอยมุกและหอยนางรมไข่มุกมีหลายสีเงางามมีทรงกลมตามกระบวนการทางธรรมชาติมีมูลค่าสูงมากและนำมาสู่ข้อสันนิษฐานว่าการทำนายด้วยไข่มุกจะทำเฉพาะในกลุ่มชนชั้นสูงหรือเศรษฐีที่ครอบครองไข่มุกเท่านั้นยากที่ชาวบ้านฐานะธรรมดาจะนำไข่มุกราคาแพงมาใช้เพื่อการทำนาย 6. การทำนายด้วยการบูชายันมนุษย์เป็นวิธีทำนายดวงชะตาที่โหดร้ายที่สุดวิธีหนึ่งในประวัติศาสตร์คือการสังเวยชีวิตมนุษย์ด้วยการทรมานและการฆ่าเพื่อตรวจดูเครื่องในระบบไหลเวียนเลือดและองค์ประกอบอื่นๆภายในร่างกายมนุษย์และบอกว่าชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งจะเป็นอย่างไรและเพื่อเป็นการบูชาเทพเจ้าผู้ที่ถูกนำมาบูชายันอาจจะเป็นได้ทั้งเพศชายและเพศหญิงการทำนายด้วยการบูชายันพบได้ทั่วทุกมุมโลกแต่การทำนายนี้ถูกพูดถึงอย่างมากในเหตุการณ์การลอบสังหารจูเลียสซีซ่าร์รัฐบุรุษของชาวโรมันโดยเมื่อ 44 ปีก่อนคริสตกาลผู้ทำนายได้ใช้วิธีการบูชายันมนุษย์เพื่อทำนายอนาคตของจูเลียสซีซ่าร์และได้เตือนไม่ให้เขาออกจากบ้านโดยเด็ดขาดเพราะอาจมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นแต่ซีซ่าร์เลือกที่จะไม่เชื่อและออกไปประชุมรัฐสภาสุดท้ายเขาก็ถูกลอบสังหารโดยวุฒิสมาชิกที่สมรู้ร่วมคิดโดยวันที่เกิดเหตุนั้นตรงกับวันที่ 15 มีนาคมที่เรียกกันว่า The Ides of March เป็นวันสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวโรมันที่ระลึกถึงโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงกรุงโรมไปตลอดกาล 7. การทำนายด้วยหนูตามประวัติศาสตร์ตะวันตกหนูนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายดังนั้นพฤติกรรมต่างๆของหนูจึงเป็นเหมือนลางบอกเหตุตั้งแต่ท่าทางการเคลื่อนไหวเสียงร้องไปจนถึงพฤติกรรมการชอบกัดแทะสิ่งของที่สามารถบอกได้ว่ากำลังจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้โฮราพอลโลนักประพันธ์กรีกโบราณที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 5ได้บันทึกไว้ว่าหนูนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้เซนนาเคอริปกษัตริย์แห่งจักรวรรดิอัสซีเรียล้มเหลวในการรุกรานอียิปต์เนื่องจากพวกมันได้ทำลายอาวุธของกองทัพจนไม่สามารถใช้งานได้ในคืนก่อนที่จะบุกโจมตีซึ่งเป็นที่กล่าวขวัญกันว่าหนูคือจอมทำลายล้างและนำมาซึ่งความอับประมงคลในสมัยโรมันโบราณมีหนูไปกัดแทะสมบัติที่อยู่ภายในวิหารหลังจากนั้นไม่นานก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นและยังมีเหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันเกิดขึ้นกับฟาบิอุสแม็กซิอุสผู้บัญชาการกองทัพจักรวรรดิโรมันซึ่งมีชีวิตอยู่เมื่อราว200 ปีก่อนคริสตกาลเขาถูกปลดจากตำแหน่งอย่างกระทันหันโดยก่อนหน้านั้นได้มีหนูแอบกัดแทะสมบัติและของมีค่าของเขาความเชื่อที่ว่าหนูนั้นสามารถบ่งบอกอนาคตได้จึงเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นและชาวตะวันตกจำนวนมากก็ยังคงมองว่าหนูเป็นสัญลักษณ์แห่งความชั่วร้ายและสื่อถึงลางบอกเหตุได้มาจนถึงทุกวันนี้ 8. การทำนายด้วยแหวนวิธีทำนายอนาคตด้วยแหวนเกิดขึ้นในช่วงจักรวรรดิโรมันตอนปลายและเป็นที่นิยมในยุคกลางของยุโรปแหวนที่ใช้ในการทำนายจะแบ่งออกเป็น7แบบโดยแต่ละวงจะทำจากวัสดุต่างชนิดกันแทน7วันใน1สัปดาห์เช่นแหวนเงินแทนวันจันทร์แหวนเหล็กแทนวันอังคารส่วนขั้นตอนในการทำนายนั้นจะต้องนำแหวน1วงมาร้อยกับเชือกหรือสร้อยให้เหมือนกับลูกตุ้ม
แกว่งเหนือกระดานที่มีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ต่างๆและนำตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ที่อยู่ในทิศทางที่แหวนแกว่งไปตีความหมายเรียบเรียงเป็นคำหรือประโยคหรืออีกวิธีหนึ่งคือเผาเชือกที่ร้อยอยู่กับแหวนจนขาดปล่อยให้แหวนร่วงลงมาแล้วดูว่าแหวนกลิ้งไปหยุดที่ตัวอักษรหรือสัญลักษณ์อะไรบนกระดานวิธีนี้มีการบันทึกไว้ตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันในช่วงศตวรรษที่ 4 ว่ามีการใช้การทำนายด้วยแหวนเพื่อหาผู้สืบทอดตำแหน่งจักรพรรดิองค์ถัดไปต่อจากจักรพรรดิวาเลนส์ซึ่งแหวนที่แกว่งบนกระดานสามารถระบุชื่อได้อย่างชัดเจนว่าเป็นผู้บัญชาการทหารนามว่าทีโอโดซิอุสซึ่งในเวลาต่อมาก็ได้ดำรงตำแหน่งจักรพรรดิทีโอโดซิอุสที่ 1 ตามคำทำนาย 9. การทำนายด้วยโลหะหลอมเหลวตลอด 2,000 ปีมานี้นับตั้งแต่ยุคกรีกโบราณผู้คนได้ใช้ศาสตร์การทำนายด้วยโลหะหลอมเหลวเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยไม่ว่าจะเป็นการทำนายอนาคตหาอาการเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งพิสูจน์คำสาปของแม่มดศาสตร์นี้ได้เผยแพร่ไปยังหลายประเทศในยุโรปและมีการนำไปใช้อย่างต่อเนื่องในการทำนายส่วนใหญ่จะใช้โลหะประเภทตะกั่วหรือดีบุกไปใส่ภาชนะตั้งไฟให้ละลายแล้วเทลงในน้ำเย็นโลหะก็จะแข็งตัวทันทีตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ซึ่งโลหะที่แข็งตัวนั้นจะมีรูปร่างที่ต่างกันออกไปสามารถนำมาใช้ตีความออกมาเป็นคำทำนายได้หลายแบบและหากโลหะที่ได้มีลักษณะที่ตีความได้ยากก็จะนำไปตั้งบนเปลวเทียนเพื่อดูเงาของโลหะชิ้นนั้นแทนในสมัยโบราณผู้ทำนายจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นี้หรือมียานพิเศษสามารถติดต่อสื่อสารกับเทพเจ้าได้แต่ในปัจจุบันก็ได้กลายเป็นประเพณีที่บุคคลทั่วไปนั้นสามารถทำได้การทำนายในรูปแบบนี้ยังได้พัฒนามาเป็นประเพณีในประเทศฟินแลนด์ที่นิยมนำตะกั่วขึ้นรูปเป็นเกือกม้าขนาดเล็กมามอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กันโดยผู้รับจะนำตะกั่วไปหลอมละลายเพื่อขอโชคลาภและดูว่าดวงชะตาในปีหน้าจะเป็นอย่างไร 10. การทำนายด้วยอุจจาระการวิเคราะห์และจ้องมองอุจจาระเพื่อทำนายดวงชะตาอาจไม่ใช่สิ่งที่น่าพิรมสักเท่าไหร่แต่ในวัฒนธรรมโบราณมากมายรวมไปถึงอารยธรรมอียิปต์ก็มีการบันทึกเกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาด้วยอุจจาระเช่นกันซึ่งอุจจาระในที่นี้สามารถเป็นได้ทั้งอุจจาระของมนุษย์และมูลสัตว์และใช้ทำนายได้หลายประเด็นเช่นบุคคลนี้จะมีอายุยืนยาวหรือไม่หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตบ้างชาวอียิปต์โบราณจะใช้วิธีสังเกตมูลสัตว์โดยสังเกตจากพฤติกรรมของด้วงที่ถือเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอียิปต์ขณะที่พวกมันกำลังกลิ้งมูลสัตว์ไปตามทางโดยดูจากความเร็วในการเคลื่อนที่ร่องรอยบนพื้นดินที่เกิดขึ้นและลักษณะรูปทรงของก้อนมูลสัตว์ส่วนการใช้อุจจาระของมนุษย์ก็มีวิธีที่คล้ายคลึงกันคือดูจากรูปร่างลักษณะสีและกลิ่นการทำนายดวงชะตาด้วยอุจจาระยังเป็นที่มาของการวินิจฉัยโรคด้วยอุจจาระในศาสตร์แพทย์แผนโบราณในบางพื้นที่จากนั้นจึงพัฒนามาเป็นการวินิจฉัยที่ทันสมัยมากขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในศาสตร์การแพทย์แผนปัจจุบัน